สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่วงอยู่บ้านส่องพระขอนำเพื่อนๆมาส่องดูเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังโลงกุบางขุนพรหมกันนะครับวัดบางขุนพรหมเป็นวัดซึ่งมีตั้งแต่ครั้งกรุงธนบุรีนะครับมีชื่อเดิมว่าวัดวรามตารามนะครับแต่ชาวบ้านมักจะเรียกกันว่าวัดบางขุนพรหมนะครับต่อมามีถนนตัดผ่านนะครับจึงแบ่งแยกออกเป็น2วัดคือวัดบางขุนพรหมในแล้วก็วัดบางขุนพรหมนอกนะครับซึ่งเอ่อซึ่งก็มีชื่อต่อมาก็คือวัดอินทรวิหารนะครับส่วนวัดบางขุนพรหมนอกต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดใหม่อมันตรสนะครับซึ่งเป็นวัดต้นตำนานพระกุที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับวัดบางขุนพรหมนะครับมีผู้อุปถัมภ์อุปการะก็คือพระเจ้าพระองค์เจ้าอินนะครับซึ่งเป็นผู้ที่สนิทชิดเชื้อกับพระสมเด็จพุทธจารย์โตเป็นอย่างมากนะครับเมื่อสิ้นพระองค์เจ้าอินผู้ที่มีอุปการะวัดคนต่อมาคือเสมียนตาด้วงนะครับต้นตระกูลธนโกเศสนะครับท่านเป็นผู้บูรณะวัดบางขุนพรหมเรื่อยมานะครับในปีพศ2413นะครับเสมียนตาด้วงได้อาราธนาสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับให้สร้างพระขึ้นมาเพื่อบรรจุไว้ในพระเจดีย์ที่วัดบางขุนพรหมนะครับเพื่อสืบทอดศาสนานะครับโดยได้นำแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจียนไนนะครับซึ่งเป็นแม่พิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับมาร่วมในการสร้างในครั้งนี้ด้วยนะครับมีมานำแม่พิมพ์มา5พิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ของวัดระฆังนะครับคือพิมพ์ปกโพพิมพ์แล้วก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงเจดีพิมพ์เกตบัวตูมนะครับแล้วก็พิมพ์ฐานแซมนะครับและในครั้งนี้ก็ได้ทำพิมพ์ขึ้นมาใหม่อีก4พิมพ์นะครับก็คือพิมพ์เส้นได้พิมพ์สังคติพิมพ์ฐานคู่แล้วก็พิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับรวมแล้วก็คือพระสมเด็จบางขุนพรหมมีด้วยกันทั้งหมดด้วยกัน9พิมพ์นะครับรวมกันแล้วมีด้วยกัน9พิมพ์นะครับเพื่อนๆเสมียนตาด้วงได้นำวัสดุอุปกรณ์นะครับมีประกอบด้วยผงปูนขาวเปลือกหอยนะครับแล้วได้เตรียมพร้อมไว้นะครับส่วนพระพุทธจารย์โตนะครับก็ได้นำผงวิเศษนะครับของท่านนะครับซึ่งประกอบด้วยผงอิทธิเจนะครับผงปัทมังผงตีนิสิงเหผงมหาราชแล้วก็ผงพุทธคุณนะครับนำมาผสมกันนะครับเสร็จแล้วท่านก็ปลุกเสกนะครับและท่านได้นำพระนะครับคือตั้งใจไว้นะครับเพื่อจะสร้างให้ครบ 84,000 องค์นะครับในครั้งนั้นพระได้พระไม่พอนะครับเกิดการขาดจำนวนนะครับท่านจึงได้นำพระพุทธจารย์โตท่านได้นำพระจากวัดระฆังมาด้วยนะครับเป็นมีจำนวนพระทั้งหมด4บาทพระนะครับพระจำนวนนี้จึงเรียกว่าพระสองคองนะครับเพื่อนๆพระสองคองก็คือพระวัดระฆังนะครับปลูกเสกที่วัดระฆังพร้อมที่จะแจกให้กับญาติโยมที่วัดระฆังนะครับแต่ยังไม่ได้แจกนะครับเอามารวมกับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่จะลงกุในครั้งนี้นะครับรวมกันให้ได้ 84,000 องค์นะครับจึงมีพระวัดระฆัง4บาทพระรวมอยู่ด้วยนะครับพระจำนวนนี้เรียกว่าพระสองคองนะครับคือสองคองในที่นี้ก็คือคลองวัดนะครับคือลอลิงนะครับ2คลอง2วัดนะครับจึงเรียกว่าพระ2คลองนะครับพระก็จะมีจำนวนแค่4บาทพระเท่านั้นนะครับก็เป็นหลายท่านนะครับคำนวณคาดคะเนนะครับบางท่านก็หลักร้อยนะครับบางท่านก็หลักพันนะครับมันมีแค่4บาทพระนะครับอันนี้บาทพระขนาดใหญ่แค่ไหนเล็กแค่ไหนอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแค่คาดคะเนนะครับไอ้ที่ว่าน้อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆส่วนการแตกกุนะครับในปีพศ2425นะครับได้มีคนลอบนำพระออกมาจากเจดีย์นะครับเพราะตอนนั้นอยู่ในช่วงโรคหานะครับช่วงโรคระบาดนะครับอหิวาตกโรคชาวบ้านนะครับจึงมีความต้องการพระนะครับเพราะมีข่าวลือออกไปนะครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับใช้รักษาโรคได้นะครับโดยนำพระมาแช่น้ำนะครับแล้วก็ดื่มกินนะครับรักษาโรคหาได้นะครับทำให้มีคนนำลักลอบนำตกพระนะครับโดยการนำพระโดยการนำไม้นะครับไม้ไผ่ยาวๆนะครับเอาดินมาพอกที่ปลายไม้ให้เป็นตุ่มนะครับแล้วก็หย่อนลงไปทางช่องอากาศนะครับเอาไปแตะที่พระนะครับพระจะติดดินขึ้นมาครับที่ปลายไม้นะครับได้พระไปจำนวนหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆ
แล้วก็ในปีพศ2436นะครับเกิดสงครามไทยกับฝรั่งเศสนะครับในช่วงนั้นนะครับก็มีการลักลอบตกพระอีกนะครับโดยใช้วิธีเดียวกันนี่แหละครับก็ได้พระไปอีกจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกในคราวอีกครั้งหนึ่งในปีพศ2450นะครับมีการลักลอบตกพระมีทั้งหมดด้วยกัน3ครั้งนะครับในการตกพระทั้ง3ครั้งนี้เรียกว่าพระกุเก่านะครับเพื่อนๆพระกุเก่าพระกุเก่าจะมีคาบกุจับน้อยนะครับเพราะว่าพระอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนส่วนในอีกครั้งหนึ่งก็มีการลักลอบนะครับในครั้งนี้นะครับในปีพศ2500นะครับได้มีคนร้ายกลุ่มหนึ่งนะครับตอนนี้ไม่ได้ใช้วิธีการตกพระแล้วครับใช้วิธีการเจาะองค์พระเจดีย์เลยนะครับแต่มีการเจาะองค์พระเจดีย์ได้พระไปจำนวนมากนะครับหลังจากนั้นปุ๊บกรรมการวัดนะครับก็ได้ลงความเห็นว่านะครับเมื่อมีการลักลอบเราป้องกันไม่ไหวนะครับจึงมีการเปิดกุเป็นทางการนะครับโดยมีพลเอกประภาสจุลเสถียรนะครับเป็นประธานในการเปิดกุในครั้งนั้นนะครับได้พระขึ้นมาประมาณ 2,900 องค์นะครับเป็นพระที่สมบูรณ์นะครับที่ชำรุดแตกหักก็อีกจำนวนมากนะครับก็เป็นประวัตินะครับที่เล่าต่อๆกันมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆส่วนกุใหม่กุเก่านะครับบางท่านก็แบ่งแบบนี้นะครับกุเก่าก็คือเป็นพระที่ไม่ได้ปั๊มตาเจดีย์นะครับไม่ได้เป็นพระที่ปั๊มตาเจดีย์ด้านหลังนะครับคือเรียกพระกุเก่านะครับส่วนพระกุใหม่ก็จะมีรอยปั๊มทางด้านหลังนะครับที่มีตาเจดีย์ของวัดบางขุนพรหมนะครับเรียกว่าพระกุใหม่นะครับแบ่งแบบนี้นะครับกุใหม่กุเก่าก็เป็นพระที่สร้างพร้อมกันนะครับมีพุทธคุณเหมือนกันนะครับพิมพ์ทรงนะครับทวนอีกทีนะครับพิมพ์ทรงของวัดบางขุนพรหมนะครับมีทั้งหมด9พิมพ์นะครับมีทั้งหมด9พิมพ์แต่ว่าที่เราเรียกพระสองคองนะครับหรือพระสมเด็จวัดระฆังที่นำมาลงกุวัดบางขุนพรหมนะครับก็คือพระวัดระฆังนะครับปลุกเสกที่วัดระฆังนะครับพร้อมที่จะแจกจ่ายให้ญาติโยมนะครับแล้วก็นำมาลงกุที่บางขุนพรหมนะครับอันนี้คือเรียกว่าพระสองคองนะครับไม่ใช่แม่พิมพ์ที่นำมากดพิมพ์ที่บางขุนพรหมนะครับอันนั้นเราไม่ได้เรียกพระสองคองนะครับคือเนื้อพระบางขุนพรหมแต่เป็นแม่พิมพ์ของวัดระฆังคือไม่ใช่พระสองคองนะครับพระสองคองคือพระวัดระฆังนะครับเนื้อวัดระฆังนะครับลงกุบางขุนพรหมนะครับเรียกว่าพระสองคองนะครับอันนี้เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆในสมัยก่อนนะครับคนสมัยก่อนจะแยกพระนะครับเขาแยกพระ2อย่างนะครับคือหมายความว่าถ้าเป็นถ้ามีคาบกุถ้าเป็นพระสมเด็จมีคาบกุก็คือวัดบางขุนพรหมถ้าไม่มีคาบกุก็คือวัดระฆังนะครับอันนั้นในสมัยก่อนนะครับคือเขาเข้าใจว่านะครับวัดระฆังไม่มีคาบกุบางขุนพรหมมีคาบกุนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้นะครับว่าหลวงพ่อโตได้นำจำนวนพระ4 บาทพระมาลงกุด้วยนะครับคนที่รู้ก็คือคนที่เล่นพระกุเท่านั้นนะครับเขารู้ความเก่าเขารู้วิธีการลงกุลักษณะพระลงกุนะครับว่าจะต้องมีไขกุนวลเทานะครับเพื่อนๆถ้ามีไขกุนวลเทาก็คือของแท้นะครับพระทุกชนิดที่ลงกุจะต้องมีไขกุนวลเทานะครับในสมัยนั้นนะครับคนไม่รู้จำนวนมากนะครับคนที่เล่นพระกุเท่านั้นถึงรู้นะครับมีการซื้อขายพระสองคองนะครับ3-1นะครับในสมัยนั้นนะครับ3-1หมายความว่าพระสมเด็จบางขุนพรหม3 องค์นะครับต่อพระสองคอง1 องค์นะครับและก็มีการซื้อขายพระวัดระฆังนะครับ2 องค์ต่อพระสองคอง1 องค์นะครับเพราะว่าเขาคิดว่านะครับพระสองคองนะครับเป็นพระที่หายากมากนะครับมีพุทธคุณสูงมากนะครับนี่เป็นความเชื่อนะครับเพราะพระสองคองนะปลุกเสก2 ครั้งนะครับพระพุทธจารย์โตนะครับปลุกเสกที่วัดระฆังพร้อมแจกให้ญาติโยมนะครับแต่แจกไม่หมดนะครับก็ได้นำ
มาลงกุที่บางขุนพรหมด้วยนะครับเพื่อให้ครบจำนวน 84,000 องค์นะครับในจำนวนนั้นพระ4 บาทพระนะครับก็จำนวนพระนี่ก็จะน้อยนะครับเพื่อนๆแล้วการทำพิธีปลุกเสก2 ครั้งหมายความว่าปลุกเสกที่วัดระฆังพร้อมแจกจ่าย1 ครั้งนะครับแล้วก่อนลงกุที่บางคนก่อนลงกุที่บางขุนพรหมอีก1 ครั้งนะครับเพื่อนๆกลายเป็น2 ครั้งนะครับเขามีความเชื่อว่าพระ2 คองเป็นพระที่มีพุทธคุณสูงมากนะครับจึงมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนราคาแล้วก็จะแพงมากด้วยนะครับส่วนคนที่ไม่รู้นะครับจะเข้าใจว่าเป็นพระผิดพิมพ์นะครับพระผิดพิมพ์ผิดเนื้อนะครับก็จะไม่เล่นนะครับเรื่องนี้ก็จะมาแพร่หลายในภายหลังนะครับเพราะมีคนมาบอกนะครับว่าในครั้งนั้นนะครับหลวงพ่อโตมีการนำพระวัดระฆังมาลงกุด้วยนะครับจึงมีการยอมรับในภายหลังนะครับเพื่อนๆคนสะสมพระกุนะครับจะรู้ดีนะครับเรื่องพระลงกุนะครับว่าจะต้องมีไขกุนวลเทานะครับเป็นเรื่องสำคัญอันดับ1เลยนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่าพระลงกุมาแน่นอนนะครับไขกุนวลเทาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับพระกุนะครับถ้ามีก็คือเป็นพระแท้แน่นอนนะครับส่วนลักษณะพระนะครับพระกุนี้นะครับนอกจากมีไขกุนวลเทาแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับมีคราบกุน้ำตาลด้วยนะครับแล้วก็ลักษณะโดยทั่วไปของพระกุนี้นะครับจะเป็นลักษณะของขุยปูนะครับแล้วก็จะมีดินขี้เป็ดนะครับลักษณะพวกนี้จะเป็นลักษณะเปรียบเปยนะครับเพื่อนๆเปรียบเปยกับลักษณะเปรียบเทียบนะครับเพื่อให้รู้ว่าอย่างดินขี้เป็ดเนี่ยไม่ใช่ขี้เป็ดนะครับคือเป็นดินที่คล้ายๆขี้เป็ดนะครับขุยปูก็เหมือนกันนะครับจะเป็นเล็กๆนะครับเล็กๆเม็ดเล็กๆนะครับอันนี้เป็นลักษณะธรรมชาตินะครับแต่เป็นลักษณะที่รองลงมานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไขกุนวลเทานะครับไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังลงกุบางขุนพรหมหรือว่าจะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับให้ดูไขกุนวลเทาเป็นหลักนะครับถ้ามีไขกุนวลเทาก็คือของแท้แน่นอนนะครับเพื่อนๆส่วนการแบ่งกุเก่ากุใหม่นะครับก็ดูจากตาเจดีย์ปั๊มด้านหลังนะครับกุใหม่นะครับจะเป็นกุที่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็มีตาประทับอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆส่วนที่ไม่มีตาประทับก็คือกุเก่านะครับแล้วหลักพิจารณาโดยทั่วไปนะครับกุเก่าผิวพระจะสะอาดนะครับจะไม่มีขี้กุเยอะนะครับส่วนกุใหม่จะมีขี้กุเยอะนะครับอันนี้เป็นลักษณะที่แตกต่างกันนะครับการดูไขกุนวลเทานะครับสามารถดูได้กับพระทุกชนิดนะครับเพื่อนๆผมเน้นนะครับทุกคลิปมาอยู่แล้วนะครับว่าพระกุจะต้องดูไขนะครับไขกุนวลเทานะครับตามชื่อเลยนะครับไขนะครับจะเป็นไขกุแล้วต้องเป็นสีออกนวลเทาๆนะครับถ้ามีคือแท้แน่นอนนะครับส่วนวิธีดูนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับมันแท้ตั้งแต่มีไขกุนวลเทาแล้วนะครับส่วนวิธีดูนะครับส่วนบางคนอยากจะรู้ว่าการดูวัดระฆังสมเด็จวัดระฆังดูอย่างไรนะครับผมจะเล่าเป็นขั้นตอนนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับสร้างมาหลายวาระนะครับสร้างมาหลายวาระมีการสร้างตลอดเวลานะครับต่อระยะเวลาที่ท่านว่างนะครับสมเด็จโตท่านสร้างตลอดนะครับหลายวาระแล้วก็มีหนังสือในสมัยก่อนนะครับท่านก็เขียนไว้นะครับว่าท่านสร้างเยอะมากนะครับลักษณะพิมพ์ทรงนะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ชี้ขาดชี้เก๋แท้ได้นะครับพระวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ก็มีแยกย่อยไปอีกหลายลักษณะนะครับแต่ละพิมพ์มีการแบ่งแยกย่อยไปอีกเยอะมากนะครับพิมพ์ทรงไม่สามารถกำหนดชี้เก๋ชี้แท้ได้นะชี้แท้ได้นะครับเพื่อนต้องดูเนื้อเป็นหลักนะครับเนื้อเป็นหลักพิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมานะครับเพื่อนเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมานะครับเป็นสิ่งที่สำหรับใช้เป็นชื่อเรียกนะครับเป็นชื่อเรียกง่ายต่อการพูดถึงลักษณะพิมพ์พระนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างอันนี้ขอเล่าเรื่องนิดหน่อยนะครับเล่าเรื่องนิดหน่อยให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับวิธีการพิจารณานะครับพิมพ์ทรงเป็นสิ่งสมมุตินะครับส่วนเรื่องเนื้อพระเก่าถึงยุค
มันเป็นเรื่องจริงนะครับเพื่อนๆต้องศึกษาเรื่องเนื้อพระเป็นหลักนะครับพิมพ์ทรงเป็นสิ่งสมมุติเนื้อพระเป็นเรื่องจริงนะครับยกตัวอย่างนะครับพระสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับสร้างพระมานะครับท่านไม่ได้บอกมานะครับไม่ได้แบ่งแยกพิมพ์ทรงมานะครับไม่ได้บอกว่านี่คือพิมพ์ใหญ่นี่คือพิมพ์ทรงเจดีย์หรือพิมพ์ฐานแซมนะครับไม่มีประวัติการที่ท่านบอกมานะครับไม่มีวิธีดูบอกมานะครับการดูและชื่อพิมพ์นะครับเป็นการตั้งชื่อในภายหลังนะครับมาจากคนที่เล่นพระเท่านั้นนะครับสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งสมมุตินะครับเพื่อนๆสิ่งที่แน่นอนและก็ของจริงนะครับคือเนื้อพระเท่านั้นนะครับเนื้อพระการพิจารณาพระให้เก่าถึงยุคนะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในการดูพระนะครับเพื่อนนะครับการดูพระนะครับผมเน้นนะครับเนื้อพระเท่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างคนแรกเกิดนะครับคนที่เกิดมานะครับไม่มีชื่อนะครับเขาก็ตั้งชื่อในภายหลังนะครับชื่อก็เป็นสิ่งสมมุตินะครับแต่สิ่งที่ผมจะให้เพื่อนดูนะครับคือเนื้อนะครับเนื้อเด็กเนื้อเด็กเพิ่งแรกเกิดเนื้อมีอายุเนื้อแก่เป็นยังไงนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นสัจธรรมความจริงนะครับบ่งบอกให้เรารู้ว่าอายุมากแค่ไหนนะครับคือให้ดูเนื้อนะครับเปรียบเสมือนการดูพระเหมือนกันนะครับการที่เพื่อนสามารถดูพระได้นะครับว่าเนื้อมีสร้างมาเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเพื่อนๆก็สามารถรู้ได้ว่าพระนี้แท้หรือไม่นะครับเพื่อนๆพิมพ์ทรงไม่สามารถนำเพื่อนๆไปสู่พระแท้ได้นะครับเพื่อนๆเป็นสิ่งสมมุติเท่านั้นนะครับมันเป็นสิ่งสมมุติเท่านั้นการที่พิจารณาเนื้อพระนะครับคุณจะดูมวลสารก็ไม่ได้นะครับเพราะการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเพื่อนๆเขาสร้างมาหลายวาระนะครับแล้วก็พิมพ์ทรงก็มีหลายพิมพ์นะครับหมายความว่าพิมพ์แต่ละพิมพ์มีการแยกย่อยออกไปนะครับมวลสารแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันนะครับไม่สามารถดูมวลสารได้นะครับไม่ใช่ว่ามีมวลสารแบบนี้แล้วแท้ไม่มีแล้วไม่แท้ก็ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เป็นหลักที่พิจารณาได้นะครับแล้วคืออะไรเพื่อนๆอยากรู้ไหมอะไรคือทำให้เรารู้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังแท้ผมจะเล่าต่อนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือนะครับปูนขาวเปลือกหอยครับปูนขาวเปลือกหอยจะเป็นส่วนผสมที่อยู่ในสมเด็จวัดระฆังทุกองค์นะครับเพื่อนจำไว้นะครับปูนขาวเปลือกหอยจะต้องมีทุกองค์ในสมเด็จวัดระฆังนะครับปูนขาวเปลือกหอยคืออะไรปูนขาวเปลือกหอยก็คือนะครับเปลือกเปลือกหอยแครงนี่แหละครับเพื่อนเปลือกหอยแครงนำมาทำความสะอาดนะครับแล้วก็ไปเผานะครับเอาไปเผาในตอนเผาครั้งแรกนะครับอันนี้คือวิธีการทำนะครับตอนเผาครั้งแรกนะครับมันจะปะทุนะครับแล้วหลังจากนั้นมันจะไม่ปะทุนะครับพอเผาจนได้ที่นะครับได้ที่ดูยังไงนะครับได้ที่นะครับก็คือเปลือกหอยนะครับจะเป็นสีขาวขุ่นนะครับขาวขุ่นแล้วก็ออกเหลืองนิดอันนั้นคือเปลือกหอยสุกแล้วนะครับหลังจากที่สุกแล้วนะครับก็เอาออกมานะครับทำความสะอาดนะครับแล้วก็ใส่ครกตำนะครับตำเพื่อให้ละเอียดนะครับให้ละเอียดตำไปเรื่อยๆนะครับพอละเอียดแล้วนะครับก็มากองนะครับจนละเอียดมากนะครับสิ่งที่ได้นะครับจะได้เป็นปูนขาวเปลือกหอยนะครับลักษณะจะคล้ายกับปูนซีเมนต์นะครับเพื่อนๆคนในสมัยก่อนนะครับอันนั้นเป็นภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนนะครับเขาใช้ปูนขาวเปลือกหอยทำอะไรเขาใช้ปูนขาวเปลือกหอยนะครับใช้ในการทำเป็นปูนกินหมากนะครับโดยใช้ขมิ้นนะครับขมิ้นชันนะครับผสมเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำนะครับแล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะครับใส่น้ำกวนไปเรื่อยๆมันจะทำปฏิกิริยากันนะครับเพื่อนๆทำปฏิกิริยาเปลี่ยนสีนะครับมันจะกลายเป็นสีออกส้มแดงนะครับคนไปคนมามันเป็นปฏิกิริยากรดด่างนะครับกรดก็คือเป็นยางของขมิ้นชันนะครับผสมกับปูนนะครับปูนขาวเปลือกหอยเนี่ยคือด่างนะครับเกิดกรดด่างนะครับผสมการทำให้สีเปลี่ยนนะครับกลายเป็นปูนกินหมากนะครับซึ่งเป็นวิธีการทำปูนกินหมากของคนสมัยก่อนนะครับพระสมเด็จโตได้นำมาเป็นส่วนผสมในการทำพระด้วยนะครับทุกองค์นะครับจุดนี้นะครับพระ
พระเครื่องนะครับที่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังจึงทำให้มีพระเป็นมีปูนขาวเปลือกหอยอยู่ทุกองค์นะครับบางท่านนะครับใช้วิธีนี้นะครับในการเช็คพระเช็คยังไงนะครับเขาใช้ขมิ้นนะครับขมิ้นชันนะครับมาทาที่องค์พระนะครับมาทาที่องค์พระเพื่อดูปฏิกิริยาการเปลี่ยนสีนะครับถ้าเป็นสีเปลี่ยนสีเหลืองเป็นสีส้มแดงเมื่อไหร่นะครับเขาจึงคิดว่าน่าจะเป็นของแท้นะครับเพราะว่าพระสมเด็จองค์นั้นก็จะต้องมีปูนขาวเปลือกหอยเป็นส่วนประกอบแน่นอนนะครับเขาจึงคิดว่าเป็นของแท้นะครับแต่วิธีนี้นะครับวิธีนี้มันไม่เสมอไปนะครับมันไม่สามารถรู้ได้ว่าปูนขาวเปลือกหอยที่พิสูจน์ได้นี้นะครับว่าสร้างมานานแล้วนะครับสร้างมานานแล้วเราพิสูจน์แบบนี้ได้เราได้แค่รู้ว่ามันมีปูนขาวเปลือกหอยแค่นั้นนะครับแต่เราไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นพระแท้ที่หลวงพ่อโตสร้างนะครับเพื่อนๆเข้าใจไหมคือพระไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับรู้ได้แค่พิสูจน์ได้แค่รู้ว่าเป็นแค่มีปูนขาวเปลือกหอยเท่านั้นนะครับเพื่อนๆและเราจะรู้ได้ยังไงนะครับเราจะรู้ได้ยังไงวิธีดูนะครับให้เพื่อนๆสังเกตแบบนี้นะครับให้มองลงไปในเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังนะครับตรงจุดที่เป็นเนื้อเรียบๆนะครับให้มองลึกลงไปนะครับพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์นะครับจะต้องมีส่วนที่เป็นเนื้อช้ำนะครับเป็นสีขาวขุ่นนะครับขาวใสสีออกค้ำๆเนื้อช้ำเป็นจ้ำๆนะครับให้มองลงไปนะครับมองลึกๆลงไปครับสีของพระสมเด็จวัดระฆังจะไม่เสมอกันทั้งองค์นะครับในเนื้อจะมีจ้ำมีสีขาวขุ่นขาวใสสีออกค้ำๆครับเพื่อนๆเห็นไหมจุดนี้นะครับบางท่านเรียกว่าเป็นลักษณะของเนื้อเน่านะครับอันนี้สำคัญมากนะครับให้เพื่อนๆค่อยๆดูแล้วพิจารณาไปนะครับเป็นลักษณะของเนื้อเน่านะครับทำไมถึงเรียกว่าเนื้อเน่าเพราะว่าคนในสมัยก่อนนะครับเขาไปเปรียบเทียบกับผลไม้นะครับไปเปรียบเทียบกับกล้วยนะครับไปเปรียบเทียบกับสับปะรดกับมะม่วงนะครับที่ว่าใกล้เน่านะครับเป็นช้ำๆเป็นจ้ำๆนะครับเขาเปรียบเป็นเนื้อแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่เขาเปรียบว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่แท้นะมันจะต้องมีสีค้ำๆจ้ำๆที่องค์พระทุกองค์นะครับเพื่อนๆจะต้องมีทุกองค์นะครับอันนี้เป็นลักษณะของแท้นะครับเป็นลักษณะที่ว่าคนสมัยก่อนเขาใช้วิธีแยกพระสมเด็จแท้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือจุดตายนะครับเพื่อนๆอาจจะคาดไม่ถึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่านี่คือจุดตายนะครับเพราะบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าอันนี้เขาเรียกกันว่าเนื้อเน่านะครับเนื้อเน่าแต่เพื่อนๆลำดับความสำคัญไม่ถูกนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญอันดับหนึ่งนะครับในการดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับจะต้องมีเนื้อเน่านะครับลักษณะจะต้องเป็นสีขาวขุ่นนะครับขาวใสสีค้ำเป็นจ้ำๆนะครับมันเป็นลักษณะเป็นเนื้อช้ำนะครับดูกันไปนะครับจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับแท้ตั้งแต่มีไขกุนวลเทาแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ที่ผมอธิบายต่อนี่สำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าพระวัดระฆังนะครับพระสมเด็จวัดระฆังเขาแท้ของแท้ดูยังไงนะครับวิธีดูนะครับก็ต้องดูอย่างที่ผมบอกนะครับลักษณะเนื้อเน่านะครับบางท่านอธิบายว่ามันเน่าได้ยังไงมันเน่าเพราะว่าเป็นปูนขาวเปลือกหอยหมดอายุนะครับบางท่านให้เหตุผลเพราะว่าปูนขาวเปลือกหอยเมื่อเก่าถึงยุคมันหมดอายุนะครับมันทำให้เกิดการแยกหมดอายุนะครับมันทำให้เกิดแยกเนื้อแยกน้ำนะครับถึงทำให้เกิดเป็นจ้ำๆนะครับเรียกว่าเสียนะครับเรียกว่าเน่านะครับเป็นจุดทำให้เราชี้เก๊ชี้แท้สมเด็จวัดระฆังได้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นจุดตายนะครับเป็นจุดตายที่เพื่อนๆสามารถนำไปวิเคราะห์ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นวิเคราะห์พระกุนะครับก็ให้ดูไขกุนวลเทานะครับไขกุนวลเทาพระวัดระฆังที่หลวงปู่บางขุนพรหมหรือพระสองคลองนะครับดูไขกุนวลเทา
พระบางขุนพรหมก็ดูไขกุนวลเทาเป็นสิ่งสำคัญนะครับส่วนวัดละคังนะครับให้ดูเนื้อเน่าเป็นหลักนะครับอันนั้นเป็นจุดตายนะครับเป็นจุดตายนะครับส่วนวิธีการที่ว่าซื้อขายในปัจจุบันนะครับมันจะสวนกระแสกันนะครับเล่นพิมพ์ทรงนะครับมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่พิมพ์ทรงไม่สามารถบอกเก๊แท้ได้นะครับนอกจากต้องดูเนื้อพระเท่านั้นนะครับจะต้องดูเนื้อพระเท่านั้นการซื้อขายในปัจจุบันนะครับเน้นเรื่องพิมพ์ทรงเป็นหลักนะครับอันนั้นมันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถบอกอายุพระได้นะครับสิ่งที่บอกอายุพระได้นะครับคือเนื้อพระเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีองค์ประกอบนะครับอย่างอื่นด้วยนะครับก็คือลักนะครับลักเก่าลักแห้งเก่าหลุดล่อนก็คือเป็นองค์ประกอบองค์อย่างที่2นะครับเพื่อนๆอันดับแรกให้ดูเนื้อเน่าอันดับที่2ให้ดูลักเก่านะครับอันนั้นจะเป็นของแท้นะครับพระสมเด็จวัดระฆังมีเยอะนะครับมีเยอะไม่ได้น้อยอย่างที่ท่านที่บางคนคิดนะครับเพราะว่าพระสมเด็จโตนะครับท่านสร้างไว้หลายวาระนะครับจำนวนพระมีมากมายนะครับมีมากมายแต่ก็ไม่ได้มีเยอะกว่าของเก๊นะครับของเก๊มีเยอะของเก๊มีเยอะกว่านะครับเพื่อนๆของเก๊มีเยอะกว่าแน่นอนแต่ว่ามันก็ไม่ได้น้อยจนน้อยมากมีไม่กี่10องค์ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อย่างไม่ใช่ว่าน้อยขนาดนั้นนะครับของแท้มีเยอะนะครับแต่ก็มีน้อยกว่าของเก๊นะครับเพื่อนๆการเล่นพระนะครับการซื้อขายพระนะครับการรวมกลุ่มกันเล่นนะครับเพื่อประโยชน์นะครับเพื่อประโยชน์แล้วตั้งเป็นสมาคมนะครับเพื่อนฟังไว้นะครับการเล่นพระมีมานานแล้วนะครับสมัยก่อนนะไม่มีสมาคมไม่มีชมรมนะครับเพื่อนๆการซื้อขายก็มีมานานแล้วการรวมกลุ่มมานะครับเพื่ออะไรเพื่อรักษาผลประโยชน์นะครับเพื่อนผลประโยชน์ร่วมกันนะครับเลยมารวมกลุ่มกันนะครับผมขอตั้งนะครับสมาคมนะครับสมาคมที่ตั้งขึ้นมานะครับเป็นสมาคมที่เล่นพิมพ์ทรงเป็นหลักนะครับก็เป็นเรียกว่าสมาคมอนุรักษ์พิมพ์ทรงนะครับพระเครื่องไทยนะครับผมขอใช้ชื่อนี้นะครับเพื่อเป็นการที่แบบว่าง่ายต่อการรู้ต่อการแยกลักษณะที่เขาเล่นนะครับพิมพ์ทรงนะครับผิดพิมพ์คือเขาไม่เล่นนะครับผิดพิมพ์คือไม่ใช่นะครับนี่คือสิ่งที่เขาเล่นนะครับและการประกันราคานะครับเพื่อนๆมันทำกันได้นะครับเพื่อนๆมันทำกันได้นะครับการยกตัวอย่างนะครับสินค้าในตลาดนะครับสินค้าในตลาดถ้าสินค้าเยอะล้นตลาดของมันก็จะถูกนะครับเพื่อนๆสินค้าน้อยของขาดตลาดของมันก็จะแพงนะครับพ่อค้าบางคนหัวใสนะครับใช้วิธีการกักตุนนะครับแล้วก็เก่งกำไรนะครับแต่ทำไมผมถึงยกตัวอย่างแบบนี้นะครับแต่พระเครื่องนะครับไม่ต้องกักตุนนะครับไม่ต้องกักตุนเขาใช้วิธีการนะครับคือใช้วิธีคำพูดนะครับผิดพิมพ์นะครับทำให้พระแท้น้อยลงนะครับทำให้พระแท้น้อยลงทำให้มันมีราคาขึ้นมานะครับเพื่อนๆคือเขาไม่ต้องกักตุนเลยนะครับเป็นการทำให้พระแท้น้อยลงนะครับเพื่อนๆวิธีนี้นะครับที่ว่าขายในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆการดูพระนะครับต้องเน้นเนื้อเป็นหลักนะครับเน้นเนื้อเป็นหลักพิมพ์ทรงเป็นเรื่องรองนะครับเป็นพิมพ์ทรงเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมานะครับเพื่อนๆเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมานะครับผมอธิบายแทบทุกคลิปอยู่แล้วนะครับว่าพิมพ์ทรงเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาแล้วเรียกชื่อกันทีหลังนะครับให้เราศึกษาเนื้อพระเป็นหลักเนื้อพระที่เก่าถึงยุคเนื้อพระดูยังไงว่าเก่าถึงยุคอย่างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยผมเน้นให้ดูปูนขาวเปลือกหอยนะครับที่หมดอายุนะครับมันจะเกิดลักษณะเป็นเนื้อเน่านะครับเป็นจ้ำๆนะครับเป็นสีขาวขุ่นนะครับขาวใสนะครับเป็นจ้ำๆเหมือนเนื้อเน่าเหมือนกล้วยนะครับเหมือนกล้วยเน่าเหมือนกล้วยใกล้เน่าเหมือนสับปะรดใกล้เน่านะครับเหมือนมะม่วงนะครับเหมือนมะม่วงเน่าใกล้ๆเน่านะครับแต่ที่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเหมือนประมาณนี้นะครับแต่ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับประมาณว่าเหมือนของผลไม้ใกล้เน่านะครับเพื่อนๆการซื้อขายนะครับกับการเก็บสะสมของแท้นะครับมันเริ่มสวนกระแสกันนะครับมันคนละทางคนละอย่างกันแล้วนะครับพิมพ์ทรงมันเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งสมมุติขึ้นมานะครับ
การรับประกันราคาก็เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมานะครับเขาเล่นกับความรู้สึกนะครับเล่นกับความรู้สึกของคนที่ไม่รู้นะครับว่าพระแท้เขาดูกันยังไงดูไม่เป็นนะครับเมื่อดูไม่เป็นมีเงินนะครับก็ต้องใช้วิธีการซื้อจากคนที่รับประกันนะครับการรับประกันมันทำให้การซื้อขายง่ายนะครับทำให้พระที่ว่าไม่ถึงยุคไม่แท้นะครับก็มีการซื้อขายได้นะครับเพราะมาจากการรับประกันนะครับเพื่อนๆลักษณะการรวมกลุ่มกันขายนะครับมันจึงทำให้เกิดการขายง่ายขึ้นนะครับคนที่เก็บพระแท้นะครับให้เน้นนะครับดูเนื้อเป็นหลักนะครับถ้าคุณดูพิมพ์ทรงเมื่อไหร่นะครับพิมพ์ทรงมันเป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบได้ 100% นะครับเพื่อนๆมายุคนี้นี่คือ 100% นะครับเนื้อหาของพระเครื่องเท่านั้นที่ทำไม่ได้นะครับปูนขาวเปลือกหอยเมื่อเก่าถึงยุคนะครับเป็น100 ปีนะครับจะเกิดลักษณะของเนื้อเน่านะครับสิ่งนี้เป็นจุดตายของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมขอสรุปนะครับส่วนเรื่องการซื้อขายผิดพิมพ์ผิดพิมพ์อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาสมมุติแล้วก็ไว้ขายคนที่เล่นพระไม่เป็นนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆคนที่เข้ามาศึกษาพระเครื่องนะครับให้จำไว้ให้ดีนะครับว่าการเล่นพระนะครับกับการเก็บสะสมพระการขายพระเนี่ยมันต้องแบ่งแยกให้ออกนะครับการซื้อขายพระนะครับกับการเก็บสะสมพระของแท้นะครับความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆการที่เราเก็บสะสมพระแท้จะต้องมีลักษณะอย่างที่ผมบอกนี่นะครับเพื่อนๆเป็นสิ่งที่แท้แน่นอนนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าจบคลิปนี้เพื่อนๆเป็นทุกคนแน่นอนนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับย้อนดูอีกทีนะครับสิ่งที่ผมบอกมานะครับเป็นข้อมูลจริงนะครับให้เปรียบเทียบกับรูปภาพที่อยู่ในคลิปนะครับแล้วก็ย้อนดูนะครับว่าไขกุนวลเทาเป็นยังไงนะครับเนื้อเน่าเป็นยังไงนะครับประวัติก็เป็นประวัติที่เล่าต่อๆกันมานะครับเป็นแนวเดียวกันนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับดูพระสมเด็จวัดระฆังเป็นทุกคนเลยนะครับเพื่อนๆสิ่งที่มาพูดนี่เป็นเรื่องจริงนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับ